อันนี้ด้วยปะเนี่ยใต้ดินของแพงขึ้นทุกอย่างแล้วน้ำไม่จอยอ่ะขึ้นชามะนาวอันนี้ไม่ขึ้น
ได้ เดี๋ยวอะไร พี่พอใจไหมจะลองตื่นแต่เอาจริงด้วย 20 บาทครับ ลูกละเท่าไหร่อะคะ ลูกละเป็นชิ้นครับ เอาชิ้นละเท่าไหร่นะคะ 20ครับ ชิ้นละ20